สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอันบ็อกกล่อง iPad Pro M1 ขนาด 11 นิ้ว แล้วก็มาทดสอบการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆเบื้องต้นให้ดูนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม